คู่ร้ายบทที่28ห่วงคิระตัดสินใจลงไปขอความช่วยเหลือจากพัดเพราะอย่างน้อยพัดในฐานะพี่ชายถึงจะต่างแม่แต่ก็น่าจะเป็นห่วงพามอยู่บ้างน่าจะพอให้ความช่วยเหลือได้แต่คิระก็คิดหนักเพราะพามไม่ยอมไปหาหมอและร้านขายยาที่อยู่ค่อนข้างไกลจากคอนโดพอสมควรทำให้การตัดสินใจจะทำอะไรยากนักไปหาคุณพัดแบบนี้จะดีไหมนะเกิดเขาไม่พอใจจะทำยังไงเนี่ยช่างเถอะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วนะคิระบ่นพลางเดินวนไปวนมารออยู่แต่ลิฟต์ก็ขึ้นช้ากว่าใจที่มันร้อนรนจึงตัดสินใจจะวิ่งลงไปทางบันไดหนีไฟแต่เสียงสัญญาณลิฟต์ก็ดังขึ้นเสียก่อนคิระจึงชะงักแล้วกลับมาที่ลิฟต์แล้วพบว่าเป็นพัดที่ขึ้นมาพอดีคุณพัดจะไปไหนเหรอคิวพัดถามเสียงเรียบเหมือนสีหน้าที่เรียบเฉยเป็นนิดคิระยิ้มออกก่อนจะรีบบอกคุณพามฮะคุณช่วยคุณพามด้วยนะฮะเขาเป็นอะไรล่ะพัดถามร้อนรนก่อนจะเดินตามคิระมาติดเขาผื่นขึ้นเต็มตัวเลยฮะเร็วๆเข้าเถอะฮะคิระตอบพลางแต่คีย์การ์ดห้องด้วยมือสั่นระริกทำไมประตูเปิดไม่ได้อ่ะเด็กหนุ่มร้อนใจไม่พอยังเสียงตื่นพัดเห็นดังนั้นจึงหยิบการ์ดจากมือคิระมาเสียบแทนเท่านั้นประตูก็เปิดออกเมื่อกี้นายแตะผิดด้านน่ะผมก็ว่าแล้วคิระเกาหัวแกลกแก้เก้อเร็วเถอะฮะมาดูคุณพามกันเดี๋ยวคิวฮะผมไม่เข้าไปดีกว่าคิวเอายานี้ไปป้อนให้เขาเองเหรอนะแล้วคุณไม่เข้าไปด้วยเหรอฮะไม่ล่ะหมอนั่นเห็นผมจะอาการหนักกว่าเดิมพัดพูดยิ้มเห็นสีหน้ายุ่งยากใจของคิระก็บอกเหอะหน้าเขาไม่เป็นไรหรอกผมจะรู้ได้ไงว่ายานี้ได้ผลมันยาอะไรฮะเนี่ยยาแก้แพ้ทั่วไปน่ะแล้วมันโอเคเหรอฮะผมอยู่กับหมอนั่นมาตั้งแต่เด็กทำไมจะไม่รู้ว่าอาการของเขาระดับไหนคิวเข้าไปเถอะแต่ว่าคิระมองซองยาในมือกับเงยหน้ามองพัดแล้วก็ได้แต่ลังเลพัดก็เลยเร่งรัดแล้วขยายความให้ผมเห็นของที่คิวซื้อมาก็คิดแล้วว่าอาจจะเป็นแบบนี้เลยเตรียมไว้ให้นะสิโหแล้วทำไมคุณไม่บอกผมก่อนล่ะฮะว่าเขาแพ้ช็อกโกแลตหมอนั่นชอบช็อกโกแลตมากนะเขาเคยพยายามกินแต่กินทีไรก็แพ้ทุกทีเขาถึงรู้ว่าอะไรที่กินไม่ได้มันก็คือไม่ได้ก็เหมือนคนนั่นแหละถ้าไม่ชอบใครหรืออะไรเขาก็จะปฏิเสธแต่ถ้าเขาชอบแล้วก็ต่อให้รู้ว่ามันอาจจะต้องเจ็บหรือผลที่เกิดตามมาจะแย่แค่ไหนเขาก็จะดื้อรั้นทำมันผมไม่เคยรู้เลยคิวต้องเรียนรู้ถ้าคิดจะอยู่กับเขาพัดย้ำก่อนจะยิ้มอ่อนโยนกับคิระที่สบตาด้วยแววตาสับสนแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะต้องการผมจริงๆหรือแค่คิดจะแกล้งสนุกนะฮะผมว่าที่เขายอมกินช็อกโกแลตน่ะเป็นคำตอบสำหรับคำถามของคิวแล้วนะพัดย้ำแต่ผมไม่รู้ว่าเอาเหอะหน้าฝากดูแลน้องชายผมด้วยก็แล้วกันนะไปเหอะแล้วคุณล่ะฮะผมยังไม่ลงไปหรอกผมจะรอหน้าห้องนี้ล่ะคงจะดีกว่าถ้าเป็นคนที่ชอบคอยดูแลน่ะคิระฟังแล้วอึ้งไปขณะที่กำลังจะปิดประตูเขาก็ชะงักมือที่จับลูกบิดค้างไม่เข้าใจสิ่งที่พัดจะสื่อชอบเหรอเขาชอบเรางั้นเหรอคิระลังเลพัดจึงพยักหน้าให้แล้วบอกว่าจะรออยู่หน้าห้องอีกครั้งคิระจึงรีบเข้าไปหาพามที่ด้านในทันทีที่ก้าวเท้าเข้ามาคิระก็ตรงไปที่โซฟาก็พบว่าพามนอนกระสับกระส่ายเหงื่อซึมเต็มหน้าทั้งที่แอร์เย็นเฉียบอีกทั้งเนื้อตัวของเขาก็เริ่มออกผื่นมากขึ้นคิระจึงรีบไปที่ตู้เย็นหยิบน้ำดื่มมาเทใส่แก้วพร้อมฉีกเม็ดยาวางใส่จานเล็กๆบนโต๊ะก่อนจะเข้าไปปลุกคุณฮะกินยานายไปไหนมาเนี่ยผมไปหายาให้คุณกินยานะฮะพามพึมพำในลำคอขณะสติมาเพราะคิระเขย่าแขนเบาๆเห็นดังนั้นก็ยิ่งร้อนใจรีบไปนั่งข้างๆแล้วปลุกอีกหนคุณกินยาเหอะ
พามค่อยๆดันตัวขึ้นคิระค้อมตัวสอดมือที่ท้ายทอยของพามประคองขึ้นแล้วสอดหมอนอิงให้พิงหลังพามให้ความร่วมมือแต่โดยดีอ้าปากหน่อยสิฮะฉันไม่ชอบกินยาโหตัวก็โตทำไมไม่ชอบกินยาเม็ดจิตเดียวอ่ะคิระบ่นแต่ก็ยังคงยกยอต่อนะฮะผมอุตส่าห์ไปหามาให้เลยนะเนี่ยคุณไม่กินผมไม่สบายใจนะก็ได้พามพูดจบก็อ้าปากรับยาเม็ดเล็กๆที่คิระหย่อนใส่ปากให้แล้วยกแก้วน้ำขึ้นมาจ่อริมฝีปากพามจิบน้ำเล็กน้อยก่อนจะกลืนยาเม็ดเล็กลงคออย่างง่ายดายก็กินง่ายนี่นาผมนึกว่าคุณจะกินไม่ลงซะอีกไปนอนพักที่ห้องดีกว่านะฮะมาผมช่วยคิระกระตือรือร้นส่วนพามตอบรับก่อนจะหย่อนขาลงเหยียบพื้นจะพยุงตัวลุกขึ้นคิระเห็นดังนั้นก็รุดเข้าประคองพามชะงักครู่หนึ่งจึงวาดมืออบไหล่เล็กของคิระที่สะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็สอดมือเข้าอบเอวพามต่ออีกมือก็จับมือพามที่โอบไหล่อยู่พาเดินค่อยๆนะฮะฉันไม่ได้เป็นไรสักหน่อยชิไม่เป็นไรงี้คิระหน้ามุ้ยคนนี้แทบจะหมดแรงอยู่แล้วยังทำเก่งพอเข้าไปในห้องคิระก็หย่อนตัวพามลงบนที่นอนแล้วยกขาทั้งสองข้างขึ้นก่อนจะลุกขึ้นแล้วถูกพามรั้งข้อมือไว้จะไปไหนผมจะไปเอาน้ำอุ่นมาเช็ดตัวให้นะฮะไม่ต้องหรอกพามเสียงอ่อยคิระแกะมือพามออกแต่คนดื้อแม้จะป่วยก็ยังมือปลาหมึกไม่คายผมจะเช็ดตัวให้แล้วจะได้ทายาแก้ผื่นคันไงดูสิผื่นคุณขึ้นเต็มตัวไปหมดแล้วไม่เอาไม่ชอบพามพูดเท่านั้นก็ดึงมือคิระลงนั่งตามเดิมเฮ้ยทำไมพูดยากอย่างนี้ฮะเนี่ยอย่าไปนะโหยผมก็ไม่ได้ไปไหนไงคิระบ่นพลางถอนใจเฮือกใหญ่ปล่อยก่อนฮะผมจะไปเอาผ้ากับน้ำอุ่นมาเช็ดตัวให้พามปลือตามองก่อนจะดื้อแพ่งคราวนี้ไม่เพียงไม่ฟังยังเอื้อมมือไปโอบเอวคิระดึงเข้าหาตัวเด็กหนุ่มไม่ทันตั้งตัวจึงถูกกอดไว้กับอกตอนนี้หน้าคิระแนบกับอกพามเข้าพอดีเสียงหัวใจของเขาคิระได้ยินเสียงตึกตักตึกตักจากหัวใจของพามเด็กหนุ่มหน้าแดงก่ำเพราะพามลูบหัวเขาแล้วยีผมเบาๆอย่างสบายใจคิระทีแรกอึดอัดแต่พอเงยหน้าขึ้นกลับถูกพามกดเข้ากับหน้าอกอีกก็เหลือบมองเล็กน้อยก่อนจะแนบหน้ากับอกเขานิ่งความรู้สึกนี้คืออะไรกันนะคิระฮะนายชอบฉันไหมคิระฟังแล้วใจเต้นตึกตักกว่าเดิมจนแทบจะออกมากองอยู่กับพื้นเขาจะกล้าบอกได้ยังไงว่าชอบหรือไม่ชอบในเมื่อเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะชอบพามด้วยซ้ำไปทำไมไม่ตอบพามถามเสียงแผ่วขณะเขี่ยปลอยผมคิระเล่นเบาๆหรือว่าเราเพิ่งเจอกันไม่กี่วันเองนะคะแล้วชอบใครสักคนมันกำหนดวันได้ด้วยเหรอโหเขาพูดแบบนี้อีกแล้วมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกฮะแต่ที่ฉันชอบนายมันไม่ได้เข้าใจยากไม่ใช่เหรอเฮ้ยนี่คุณพูดแบบนี้เพราะคุณจะหลอกให้ผมตายใจเพราะต้องการตัวผมหรือเปล่าเนี่ยแบบที่ผมเห็นคุณทีแรกกับคุณคุณนอนกับเธอก็น่าจะใช่นะฉันก็อยากนอนกับนายเฮ้ยคุณจะโกหกมั่งก็ได้นะเนี่ยนายต้องการความจริงหรือว่าคำโกหกล่ะพามถามแค่นั้นแต่คิระอึ้งไปเลยว่าไงผมไม่รู้คิระไปต่อไม่ถูกเพราะคำพูดของพามทำไมเขาไม่บอกสักนิดว่าไม่ใช่แค่เพราะความสงสารอะไรก็ว่าไปก็ยังดีแต่นี่มาพูดแบบนี้มันก็ตรงไปอยู่กับฉันแบบนี้ตลอดไปเลยได้ไหมคิระแล้วผู้หญิงคนอื่นของคุณล่ะฮะมีนายคนเดียวก็พอแล้วคิระรอบกลืนน้ำลายนี่เขาพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ยหรือจะแค่ละเมอเพราะกำลังป่วยอยู่โอ๊ยคนหล่อจะบ้าเช้าวันต่อมาคิระกับพามก็ออกเดินทางไปสมุยโดยมีตินรับหน้าที่ส่งไปสนามบินพามขึ้นนั่งเบาะหลังส่วนคิระ
ดึงดันจะนั่งเบาะหน้าเป็นเพื่อนลุงจะให้เขาทำตัวเสมอเจ้านายแล้วให้ลุงเป็นคนขับรถได้ไงมันไม่ใช่ที่คิระเกรงใจไปนั่งกับเจ้านายดีกว่าเจ้าคิวเตนบอกหลังจากสบตากับพามผ่านกระจกมองหลังแล้วเจอสายตาพิฆาตใส่แต่คิระยักไหล่ไม่ดีกว่าฮะลุงผมอยากคุยกับลุงมากกว่าแต่ว่าเจ้านายเขานั่งคนเดียวสบายกว่าผมนั่งด้วยฮะคิระตอบแค่นั้นก็เหลือบมองพามจากกระจกมองข้างเห็นสายตาชายหนุ่มคิระก็หลบตาแล้วชวนตินคุยต่อแล้วป้าสบายดีไหมฮะลุงสบายดีแล้วพี่ชายล่ะฮะเป็นไงบ้างหายหรือยังเจ้าชายมันก็ไม่ทันที่ตินจะตอบพามก็กระแอมขัดซะก่อนไม่ตายหรอกนะคุณฮะคิระปรามเพราะเกรงใจตินแต่พามกลับไม่สนก็มันจริงนี่ไม่ใช่กลับไปทำงานแล้วใช่ไหมตินครับต้องขอบคุณเจ้านายที่ให้โอกาสมันกลับไปทำงานอีกครับตินตอบเสียงอ่อยด้วยความรู้สึกผิดเต็มอกคิระก็เลยเงียบปากเพราะไม่อยากกวนน้ำให้ขุ่นเดี๋ยวพอดีพอร้ายพามจะหาเรื่องให้ตกงานอีกคิระได้แต่ครุ่นคิดไม่รู้ว่าไปสมุยและอยู่กับพามตลอดเวลาแบบนั้นหัวใจของเขาจะสั่นไหวขนาดไหนก็ขนาดเมื่อคืนที่ถูกพามกอดไว้ทั้งคืนยังแทบกระดิกตัวแทบไม่ได้แล้วเนี่ยยังเมื่อยอยู่เลยเพราะนอนเกร็งทั้งคืนเด็กหนุ่มถอนหายใจอย่างแรงจนได้ยินเสียงกระแอมนั่นแหละเขาจึงหลับตาแซงหลับให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยก็แล้วกัน